นี่ได้ยินเสียงยัง ได้ยินแล้วนี่ระหว่างทางเดินทางไปน้ำตกถ้ำใหญ่แต่ก็ เลี้ยวขวานานจะถึง เมื่อสักครู่ก็ไม่อยากอัดคลิปมากเพราะว่าทางเดินค่อนข้างจะลำบากลื่นแล้วก็หินนี่ทางลาดพอเดินได้อยู่โดยที่ไม่ต้องมาระวังอะไรมากเพราะว่าทางเดินที่ผ่านมาโขดหินแล้วก็มีตะไคร่จับค่อนข้างจะหนาแล้วก็ลื่นง่ายไม่ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเหนื่อยใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้แค่ไหน ความอุดมสมบูรณ์ของป่าคนเพื่อนๆที่ชอบธรรมชาติและชอบป่าชอบเดินเข้าป่าหาอะไรก็ไม่รู้ ทีมงานเรา เข้าป่าหาอะไรหารัก จะบอกว่าหาไม้นะเดี๋ยวดิบต่อย แล้วก็หยุดเดินก็ไม่ได้เพราะทางจะเกาะต้องรีบเดิน เหมือนมีเซนเซอร์ หยุดปุ๊บเกาะปั๊บเลยครับนี่ยากขึ้นบนโขดหินเขียวก็จีเลย เพราะว่านี่เพิ่งล้มเนี่ยเวลาดิฟน่าจะล้มประมาณก่อนที่เราจะเปิดนี่แหละ เขียวมาก เกี่ยวดี ดู ขอท่านหน่อยไปเลย น่าจะต้องล้มก่อนที่เราจะเปิดนี่แหละ อ๋อโหต้นไม้เลยล้มรู้สึกอยู่ในฝ่าเท้าแล้วตัวหนึ่งเนี่ย เหยียบมันไปเลยพี่ อุ้ย พี่มันให้แบน นี่คำถามคือไม้มาจากไหน นี่ไง นี่ไง ก็เนี่ยมันล้มธรรมชาติ บิ๊กได้นี่ดิบิ๊กก็ถ่ายไป นี่คือเป็นต้นนี้ใหญ่มากเลยนะ คือถ้าไม่ตัดไปทำประโยชน์แล้วจะเอาไว้ทำอะไร ให้ไปปลูกเป็นปุ๋ยตามธรรมชาติ นู่นเลยล้มพาเป็นนู่นเลย ต้นใหญ่มากอ่ะ อันนี้คือมันปลูกแล้วมันก็ทนแรงนี่ไม่ไหวมันก็ล้ม มีไหม ก็คือโดนตัดแล้วแหละตรงนี้ คือเราจะโดนตอนที่เราจอดนี่แหละ อ๋อนี่ไงคือทั้งหมดเถอะ ถึงก็ถอดกันเลยเหรอ ไม่ใช่อะมันอยู่ที่ฝ่าเท้ากันเลย ขอต้องทาน กำลังดีดตัวอีกตัวแล้วเนี่ยไปต้องรีบเดินไหนวะไปไหนวะ ปวดเลยเยี่ยมไหมโอ้โหดูตัวนี้ดิ ไปตอนนี้ก็ใกล้จะถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้วเดี๋ยวพอถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้วก็ค่อยถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะฮะว่าความสวยงามของน้ำตกถ้ำใหญ่เป็นยังไงเพราะปกตินักกี้จะมาช่วงหน้าหนาวมันก็ไม่มีน้ำให้ดูมากมายแล้วก็เป็นพื้นที่แห้งๆก็ถ้าคนที่ชอบใบเมเปิลสีแดงก็ต้องมาช่วงหน้าหนาวใบเมเปิลจะสีแดงถ้าคนชอบหน้าฝนมาดูความเขียวขจีของป่าแล้วก็น้ำตกสวยๆก็ต้องมาช่วงหน้าฝนเนี่ยครับตุลาพฤศจิกาแล้วก็อีกทีก็น่าจะประมาณเมษาพฤษภาที่ฝนจะลงชุกหน่อยก็ดูสมบูรณ์ของป่าไม้บนยอดภูกระดึงเส้นทางนี้ไม่เคยมาเลยครับปกติจะเดินไปอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้ผ่านน้ำตกนี่สวยมากเลย โอ้โหนี่สวยมากเลย ใช่นี่ครับ นี่มาดูนี้ดิ เห็นป่ะสีน้ำตาลกับสีเขียวมันตัดกันเนี่ย ต้นนี้สวยผมเคยถ่ายอยู่ เอาไปตกปลานะ นี่ฮะ สวยมากนี่ สวยมากเลย ดูสีดิ ดู โอ้โหนี่มีลายด้วยดิ ความสวยงามธรรมชาติ ตามนี้มันก็สนใจลายมาเลยเกิน แต่ไม่แน่ใจเขา มากเลย ให้เรียกชื่อว่าอะไรเป็นพืชชนิดใดไม่รู้เนี่ยก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องพันธุ์ไม้ด้วยป่า สวยมากเลยอ่ะ สวยงามมากโอเคครับเดี๋ยวถึงถ้ำใหญ่แล้วค่อยชมคลิปกันอีกที ภาพก่อน